สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับคลิปนี้ผมเนรัชกรนะครับก็จะมาแนะนำวิธีตั้งสัญญาณนะครับป้องกันมือถือของเรานั้นโดนขโมยนะครับด้วยระบบเซ็นเซอร์แบบง่ายมากๆนะครับคุณผู้ชมเราไปดูขั้นตอนการทำกันนะครับคุณผู้ชมครับอันดับแรกคุณผู้ชมเข้าไปในส่วนของ Play Store ก่อนนะครับPlay Store แล้วให้คุณผู้ชมนะครับพิมพ์คำว่า Proximity นะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับProximity นะครับ Proximity นะครับแล้วก็คุณผู้ชมนะครับกดค้นหานะครับผมนะครับเมื่อมาถึงหน้านี้แล้วคุณผู้ชมปัดขึ้นครับปัดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจอมันจะเป็นลักษณะไอคอนสีส้มๆนะครับผมนี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับProximity Sensor Alarm นะครับผมแตะเข้าไปเลยปึ๊บนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่สะดวกที่จะเข้าทางด้านนะครับ Play Store ผมก็จะนำลิงก์เจ้าแอปตัวนี้นะครับไปวางไว้ที่คำอธิบายด้านล่างคลิปนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเข้าไปทำการดาวน์โหลดที่ใต้คลิปของผมเลยนะครับผมติดตั้งนะครับคุณผู้ชมแล้วก็รอสักครู่นะครับโอเคนะครับเราทำการติดตั้งเสร็จแล้วคุณผู้ชมเปิดครับคลิกเลยตึมนะครับเมื่อมาถึงหน้านี้แล้วด้านล่างสุดครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ Proximity Screen นะครับขออภัยนะครับ Proximity Sensor Alarm นะครับคุณผู้ชมเปิดเลื่อนไปด้านขวามือเลยนะครับตึบนะครับหลังจากนั้นนะครับคลิกอนุญาตครับคุณผู้ชมตึบแล้วก็ด้านบนสุดซ้ายมือครับแบ็กกลับไปเลยครับคุณผู้ชมเสร็จเรียบร้อยครับคุณผู้ชมแค่นี้เองนะครับต่อไปจะเป็นการทดสอบนะครับผมอันดับแรกนะครับผมจะทำการวางโทรศัพท์มือถือก่อนนะครับโดยให้คุณผู้ชมนะครับเปิดใช้งานได้เลยตรงส่วนนี้นะครับแตะไปได้เลยนะครับแตะปุ๊บมันจะเป็นสีเขียวปุ๊บโอเคออกจากหน้าจอเลยครับตืบนะครับล็อกหน้าจอปกติตืบนะครับวางมือถือนะครับผู้ชมจะต้องคว่ำอย่างเดียวนะครับวางหงายมันจะใช้งานไม่ได้นะครับวางคว่ำนะครับตืบแล้วทีนี้คุณผู้ชมจะไปธุระที่ไหนก็ได้นะครับเมื่อมีคนมาหยิบมือถือของเราปึ๊บเนี่ยครับมันจะส่งเสียงนะครับส่งเสียงเป็นแบบเสียงเรียกเข้าครับผมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดอยากจะลดเสียงลงไม่ได้เพราะเราล็อกหน้าจออยู่นะครับคือการล็อกหน้าจอปกติลดเสียงไม่ได้นะครับเนี่ยครับผมกดลดเสียงมันไม่ยอมนะครับผมเราก็นะครับทำการปลดล็อกมือถือของเรานะครับก็คือการปลดล็อกมือถือแบบปกติที่เราเคยล็อกไว้นะครับเสร็จแล้วคุณผู้ชมนะครับก็เข้ามาที่เจ้าตัวแอปนะครับผมเข้ามาที่ตัวแอปปึ๊บแตะที่ตรงนี้นะครับ Alarm Start นะครับแตะเลยหยุดการใช้งานนะครับโอเคนี่คือการวางแล้วมีคนหยิบไปนะครับต่อไปจะเป็นการใส่ในกระเป๋ากางเกงนะครับนี่นะครับกระเป๋ากางเกงนี่ครับผมกระเป๋ากางเกงนะครับโอเคอันดับแรกเหมือนเดิมครับเปิดใช้นะครับออกจากหน้าจอแล้วก็นะครับปิดหน้าจอมือถือเหน็บกางเกงไว้ครับปึ๊บจะซ้อนมอไซค์หรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะครับหรือมันจะล่วงเองมันก็จะส่งเสียงนะครับมีคนหยิบมันก็จะส่งเสียงนะครับผมปึ๊บนี่ครับหยิบออกมาก็จะดังนะครับผมคุณผู้ชมนะครับลดไม่ได้นะครับลดเสียงก็ไม่ได้นะผมลดเสียงแล้วเนี่ยลดไม่ได้ครับปึ๊บนะครับนะครับผมต่อไปเราก็เข้าไปในส่วนของแอปครับปึ๊บเราก็หยุดนะครับปิดเลยปึ๊บแค่นั้นเองนะครับผมต่อไปคือการเหน็บกระเป๋าสะพายล่ะนะครับทดสอบกระเป๋าสะพายดูเนาะคุณผู้ชมโอเคต่อไปเป็นการทดสอบกับกระเป๋าสะพายนะครับคุณผู้ชมก็เปิดใช้ปกติเลยนะครับเปิดเลยปึ๊บนะครับแล้วออกจากหน้าจอครับคุณผู้ชมออกไปเลยล็อกหน้าจอปกติครับคุณผู้ชมปึ๊บ
นี่ครับใส่กระเป๋าเฟิบเรียบร้อยนะครับครับมีคนมาหยิบกระเป๋าเรานะครับนะเพื่อที่จะขโมยมือถือล่ะนะครับผมเนี่ยครับมันจะพอดึงออกจากกระเป๋ามันก็จะร้องทันทีเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับง่ายๆครับนะเนี่ยลดเสียงก็ไม่ได้นะครับไม่ยอมนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็เข้าไปนะครับแล้วก็ปิดสัญญาณดื่มแค่นี้เองจบนะครับนะฮะวิธีตั้งสัญญาณป้องกันมือถือของเราโดนขโมยก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับคือใช้ระบบเซ็นเซอร์ครับคุณผู้ชมนะฮะมันก็เดี๋ยวนะฮะปิดเนี้ยผมจะใช้มือนะครับปั๊บนะครับเป็นระบบเซ็นเซอร์นะครับที่อยู่ในมือถือของเราเองนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ฝากคุณผู้ชมนะครับนะฮะกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับนะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนทันทีที่ผมมีคลิปใหม่ๆนั่นเองนะครับนะหากมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถที่จะส่งข้อสงสัยมาที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับนะสำหรับคลิปนี้ผมเนติชกรต้องลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ